ตรงปลายแถบนะคะเราจะพับเก็บเข้าข้างในนะคะประมาณครึ่งเซนนะคะเสร็จแล้วเราทำการซ่อนได้ค่ะเราจะใช้ได้สีดำนะคะเพราะว่าตัวเสื้อของเราเป็นสีครามออกดำนะคะเราจะใช้การสอยแบบซ่อนได้นะคะก็จะทำให้ไม่เห็นสีของได้นะคะดีๆนะคะปลายแถบนะคะจะสังเกตเห็นว่านะคะได้ของเราจะเป็นปมนะคะวิธีการที่เวลาสอยนะคะจะทำให้ได้ของเราไม่เป็นปมเราทำการดึงนิดนึงนะคะดึงให้ได้มีความยืดนิดนึงนะคะได้ของเราก็จะไม่เป็นปมนะคะเวลาสอยทีนี้เราก็สอยแบบซ่อนได้ค่ะเก็บตามขอบก่อนนะคะเสียบเข้าไปข้างในแล้วก็ออกมานิดนึงนะคะขีดเบาๆให้ห่างประมาณ1 เซนติเมตรนะคะเราสอยมาถึงนี่แล้วนะคะจะสังเกตเห็นว่าถึงแม้จะเป็นแถบสีแดงแต่ว่าเราก็จะไม่เห็นรอยได้ซึ่งเราใช้สีดำนะคะเพราะว่าเราสอยแบบสั้นได้นะคะ
ซ่อนปมไว้ด้านในเสื้อนะคะเสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งข้างแขนหนึ่งข้างสำหรับการเย็บด้วยมือนะคะสำหรับคนที่ไม่มีจักรถ้าจะใช้มือเย็บก็สาธิตให้ดูแล้วนะคะว่าสามารถทำได้เหมือนกันนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเลาะได้ที่เราเนาออกนะคะที่เราเนาไว้ตรงศูนย์กลางนะคะได้เนาเนี่ยมันจะดึงง่ายนะคะเราสามารถดึงได้เลยเสร็จแล้วเราจะเลาะได้เนาที่เราเนาตรงขอบนะคะตรงขอบสีขาวๆนี้ออกนะคะเพราะว่าเราได้ทำการสอยติดไปแล้วนะคะเราจะทำการเลาะออกพอดีตรงนี้นะคะไม่ได้ใช้ได้เนานะคะเราใช้จักรเนาโดยการเย็บห่างๆไว้ก่อนนะคะตอนนี้ก็เลยจะดึงยากนิดนึงนะคะเห็นไหมคะฝั่งนี้เราดึงได้เนาออกแล้วเรียบร้อยเหลือฝั่งนี้สีขาวนะคะเดี๋ยวเราจะมาดึงดูก่อนเห็นไหมคะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วหนึ่งข้างสำหรับส่วนที่เป็นแขนเสื้อแล้วก็ใช้การเย็บด้วยมือนะคะเดี๋ยวเราจะไปรีดให้เรียบอีกทีหนึ่งนะคะเวลาไปซื้อได้นะคะถ้าอยากได้เนาก็บอกคนขายว่าขอซื้อได้เนานะคะได้เนาจะดึงขาดได้ง่ายกว่าเวลาเราเนาเสร็จแล้วนะคะแถบด้านหน้านะคะเราจะสาธิตวิธีการเย็บด้วยจักรนะคะสำหรับคนที่มีจักรเราก็สามารถใช้จักรได้เลยนะคะด้านบนเราจะใช้สีแดงส่วนด้านล่างนะคะเราจะใช้สีดำนะคะเพราะว่าตัวเสื้อของเรามันเป็นออกสีดำนะคะ
เสร็จแล้วค่ะส่วนตัวนี้ที่มันเหลือนะคะเราจะทำการสอยเข้าด้านในนะคะตรงนี้ที่เป็นได้เนาที่เราเนาไว้เราก็จะเลาะออกให้หมดนะคะ